รถปะอยู่ปะ ไม่รู้แกเดินไปนู่น คลิป วันนั้นเป็นยังไงคลิปคะ พวกทหารกันเลยดิ ฮะทำไมคะเบไปเบิร์น แล้วก็ให้พวกออฟฟิศเด็กๆเขาบอกเอาเลยป้ามีเพจมีนี่ยัง เดี๋ยวพวกผมจะช่วยสับตะไคร้ให้ นี่เดี๋ยวหนูช่วยให้เดี๋ยวหนูช่วยให้ ไม่ก็บอกนี่ของตัวเองไงบอกไม่รู้เดี๋ยวเนาะไอ้ นี่ห้ามถ่ายขานะ เฮ้ดีค่ะพี่เบ นะ เดี๋ยวเขาจะช่วยซับตะไคร้ให้ แล้วก็ ไม่รู้ว่าขาดด้วยขนาดนี้ใส่มามันขาดไปขาดมาก็เลยมีหมวกเลย เยอะไปแล้วเยอะแล้ว เดี๋ยวเหรอ จ้ะโอเคจ้ะป้า ไอ้นี่มันหด มันจะหดเป็นก้อนนิดเดียวนะใช่ โอ้ใช่จริงเนาะลืมมันจะเหลือแค่เนี้ย มันเป็นข้อไก่ มันจะเหลือเท่าอันเท่านี้แหละคุณไม่ได้ อ้าว คุณไม่ได้เราชอบขากางเกงคุณวัตนาเบ้มากเลย โอ้มันไปตัดทิ้งโดนไหนก็ไม่รู้ถ้าว่าเดี๋ยวจะเอาของขับรถแบบนี้เดี๋ยวให้เขาหมด เดี๋ยวนะผสมกันเหรอมันจะดีเหรอ มันจะดีเหรอคุณป้าคะเดินแล้วเนาะ อันนี้ผัดเลยใช่ป่ะ ขัดเลย เผ็ดได้ไหม เผ็ดเลยว่าพูดไป ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก ดีเลยค่ะ เจ๊หนึ่งน้ำปลาหมดเลยเจ๊หนึ่งหาอะไรกินนะ น้ำปลาหมดเหรอคะเดินมาแล้วเองสามค่ะ ย่างผัด มันเลยจะต้องเป็นน้ำนิดนึง ย่าง โอเค ผัดกะเพราสวย นี่น้ำปลา เด็กคนนี้จะเผ็ดที่ไหนล่ะอย่าโดนใส่ตีนดีมากเลยอ่ะแล้วหยดตรงไหนไม่หยดนะอีเบย์จะใส่สองตีน